สวัสดีครับคลิปนี้มี LED Solar Floodlight มารีวิวให้ชมอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นยี่ห้อ Lumira Solar Power นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟโซลาร์เซลล์ความสว่าง 60 วัตต์กันน้ำได้สามารถที่จะเอาไปติดข้างบ้านหรือว่าติดท้ายสวนก็ได้นะครับสามารถที่จะให้แสงสว่าง 60 วัตต์ถือว่าเยอะมากนะครับผมก็จะเอามาติดไว้หลังบ้านนะสำหรับตัวนี้ก็กำลังมองอยู่ว่าผมจะเอาไปติดไว้ลักษณะไหนเพราะว่าจำเป็นจะต้องให้เขารับแสงประมาณ4-5 ชั่วโมงนะครับจริงๆก็สามารถใช้งานได้12 ชั่วโมงนี่คือทั้งคืนนะครับสำหรับหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับมีกรอบกันน้ำด้วยแล้วก็เป็นไฟ LED ขนาดเล็กสามารถให้แสงสว่างได้เยอะแล้วก็จ้าสามารถที่จะขาดได้เป็นบางหลอดแล้วก็ยังสว่างอยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นคุณสมบัติของโซลาร์เซลล์แบบนี้ซึ่งตอนนี้มีขายเยอะมากหลายยี่ห้อเลยลูมิล่าก็เป็นยี่ห้อหนึ่งที่เขาทำเรื่องของหลอดไฟแล้วก็ปลั๊กพ่วงมาเยอะนะครับฟังก์ชันหลักๆของตัวนี้นะครับก็จะเป็นเปิดปิดอัตโนมัติใช้งานต่อเนื่อง12 ชั่วโมงปรับระดับความสว่างได้แล้วก็ทนทานต่อสภาพอากาศแผงโซลาร์เซลล์ที่ให้มาเป็นโมโนคริสตัลไลน์นะครับ6 โวลต์ 10 วัตต์ซึ่งก็เป็นมาตรฐานทั่วๆไปที่เห็นหลายยี่ห้อเขาทำแล้วนะก็ลองดูราคานะครับจริงๆสเปคใกล้เคียงกันมากมาดูคุณสมบัติของโซลาร์เซลล์ตัวนี้บ้างนะครับแบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะ3.2 โวลต์ 6 แอมป์ซึ่งลิเธียมฟอสเฟตขึ้นชื่อว่าทนร้อนอยู่แล้วตากแดดได้สบายๆนะครับถ้าให้ลิปโป้มาเนี่ยถือว่าเยี่ยมเลยแล้วก็แผงเป็นโมโนคริสตัลไลน์ถือว่าชาร์จไฟได้ดีให้ไฟแรงนะครับ6 โวลต์ 10 วัตต์นะครับแล้วก็ระหว่างการชาร์จเขาบอกว่าต้องชาร์จ 5-7 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ความจุแบตเตอรี่ให้มา 6,000 มิลลิแอมป์อาวร์ส่วนขนาดโคมไฟก็ตามนี้ขนาดแผงโซลาร์เซลล์ก็ตามนี้ครับประเภท LED SMD LED นะครับส่วนผู้ผลิตแล้วก็นำเข้าก็คือบริษัท GMS Corporation นะครับเจ้าเดียวกับแบรนด์ G-Link เลยตัวนี้เข้าใจว่าเป็นแบรนด์ในเครือนะครับ Lumira แล้วก็ G-Link เป็นเจ้าของเดียวกันนะครับในกล่องก็ประกอบไปด้วยชิ้นส่วนตามนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นหลอดไฟซึ่งมีจำนวนเยอะเลยนะครับสวยดีแล้วก็จะมีไฟสถานะตรงนี้มีเซ็นเซอร์แสงแล้วก็เข้าใจว่าตัวนี้คือปริมาณแบตเตอรี่มี5หมุดละ 20% นะครับตัวนี้เป็นหลอดไฟ5 ดวงนะ60 วัตต์ IP65 นะครับซึ่งเขาออกแบบมาให้กันน้ำได้แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะมีสัญลักษณ์ QC นะครับส่วนตรงนี้เป็น Lumira LED Solar Floodlight นะครับ60 วัตต์ IP65 มีที่ขันน็อตด้านข้างด้วยขาตรงนี้ขันน็อตมาให้แล้วนะครับขาค่อนข้างดูแข็งแรงดีตรงนี้ขาที่ให้มาติดอย่างนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะติดมุมไหนก็ได้ตามชอบตัวนี้ก็จะมีสายไฟซึ่งเป็นแจ็คกันน้ำมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นมาตรฐานสำหรับโซลาร์เซลล์ลักษณะนี้นะครับเป็นออโต้นะเซ็นเซอร์เขาจะทำงานเองนะครับเราสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทนะครับแล้วก็ชิ้นที่2จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นโมโนคริสตัลไลน์แผงค่อนข้างใหญ่นะแล้วก็ตรงนี้ที่ให้มาก็สเปคก็ตามนี้ครับจะเป็น6 โวลต์ 1.3 แอมป์ 8 วัตต์นะครับจริงๆก็แผงขนาดนี้เนี่ยปกติถ้าเกิดว่ารับแดดเต็มวันเนี่ยชาร์จได้เต็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนถัดไปจะเป็นรีโมทครับรีโมทให้มาแบบนี้สามารถที่จะตั้งเวลา3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงได้นะครับออโต้แล้วก็คล้ายๆกันกับรีโมทหลายยี่ห้อเลยสงสัยว่าเป็นสินค้า OEM นะครับแล้วก็มีน็อตขันผนังประเภทพุกเหล็กครับจากนั้นก็มีน็อตขันบริเวณข้างของตัวโซลาร์เซลล์ด้วยนะตัวนี้หูโซลาร์เซลล์ยังไม่ได้ขันมานะครับจะมีน็อตของหูตัวนี้มาด้วยแล้วก็สุดท้ายจะเป็นคู่มือภาษาไทยครับเขาเขียนคู่มือภาษาไทยมาให้แล้วเป็นการใช้งานรีโมทแล้วก็การประกอบแผงโซลาร์เซลล์การติดตั้งนะครับตัวนี้เป็นคู่มือการติดตั้งภาษาไทยการติดตั้งก็ไม่ยากครับเดี๋ยวผมสาธิตให้ชมเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับสามารถทำตามได้เลยในการเริ่มต้นประกอบใช้งานหลอดไฟ LED Solar Floodlight 60 วัตต์จาก Lumira ก็ผมใส่แบตเตอรี่ก่อนเลยครับเดี๋ยวจะทดสอบดูว่าเขามีไฟมาในแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับถ้าเกิดยังไม่มีก็ต้องชาร์จก่อนนะปกติแล้วควรจะมีครับเราก็เปิดเลยเนี่ยครับโอ้โหสว่างจ้าเลยนะครับเปิดแล้วก็ปิดทำงานได้รวดเร็วมากเปิดปิดนี่ผมชี้รีโมทอยู่นะสามารถทดสอบได้เลยนะครับเปิดแล้วก็ปิดเขามีแบตเตอรี่มาให้แล้วผมจะลองทดสอบเปิดปิดนะครับเปิดแล้วก็ปิดนะครับโอ้โหไฟสว่างมากเป็นหลอดไฟที่สว่างสุดๆเลยนะครับ
สว่างกว่าหลายๆยี่ห้อนะผมรู้สึกว่าผมชอบลูมิล่าพอสมควรนะครับเนี่ยโอ้โหดูนะปิดนะครับพอปิดแล้วตัวมือถือมืดๆแบบนี้นะครับแล้วผมลองเปิดนะความสว่างวาบขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างสว่างเลยนี่ผมยกขึ้นสูงๆนะรู้สึกว่าสว่างได้ใจมากๆนะครับสามารถที่จะใช้งานได้หลายๆโหมดตอนนี้ผมมีการเสียบไฟให้เขาชาร์จด้วยไฟบ้านอยู่นะครับตัวแผงค่อนข้างรับได้ดีมากตอนนี้สังเกตดูไฟบ้านก็ชาร์จเข้านะสังเกตดูการชาร์จนะครับก็จะมีนับเป็นไฟสีแดงแล้วก็เป็นสถานะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยชาร์จไฟบ้านได้นะครับมาดูว่าเขาทำงานยังไงวิธีควบคุมรีโมทนะครับตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าปุ่มอะไรในคู่มือไม่เขียนจริงๆไม่ได้ใช้นะปุ่มแดงนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นปุ่ม on คือเปิด off คือปิดอันนี้แมนนวลนะถ้าเกิดว่าคุณต้องการควบคุมเขาเนี่ยคุณจะต้องเปิดขึ้นมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ตั้งเป็นออโต้แล้วค่อยกด off นะครับส่วนปุ่มนี้คือปุ่มเพิ่มแสงลดแสงปุ่มเพิ่มแสงสูงสุดคือด้านบนปุ่มเพิ่มแสงระดับกลางปรับเป็นระดับกลางคือปุ่มนี้แล้วก็ปุ่มออโต้คือให้เขาเปิดปิดตามแสงนะครับส่วนถัดมาปุ่ม 3H ก็คือตั้งให้เปิดไฟ3ชั่วโมงแล้วปิดนะครับแล้วก็ 5H ก็คือตั้งให้เปิดไฟ5ชั่วโมงแล้วปิด 8H คือให้เปิดไฟ8ชั่วโมงแล้วปิดแบบแมนนวลนะครับในการใช้งานตอนนี้เครื่องชาร์จอยู่นะครับเราต้องกดควบคุมตอนที่เขากำลังชาร์จแบบนี้แหละหรือต่อกับแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้แหละนะครับแล้วหลังจากนั้นควบคุมด้วยปุ่มเปิดครับเปิดขึ้นมาก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการให้เปิดเป็นเวลา3ชั่วโมง5ชั่วโมง8ชั่วโมงคุณก็กดเลือกตรงนี้เลยหรือถ้าคุณต้องการปรับเป็นออโต้ก็ปรับเป็นออโต้ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะกดปุ่มที่เป็นตรงนี้ให้ดูก่อนนะถ้าเกิดว่าผมปรับลดแสงลบนะครับแสงก็จะลดลงสุดแล้วเขามี4ระดับนะครับผมจะเพิ่มแสงไป4ระดับนะบวกนะครับ1 2 3 4นี่คือสุดแล้วโอ้โหสว่างมากแล้วก็ถ้าเกิดว่ากดปุ่มด้านล่างก็จะเป็นแสงระดับกลางนะครับประมาณว่าเป็นเบอร์3แล้วถ้าเกิดว่ากดปุ่มระดับบนตรงนี้ก็แสงสว่างสูงสุดก็คือเบอร์4ครับเนี่ยสูงสุดแล้วนะครับจริงๆถ้าคุณนับเนี่ยนี้เป็น4นะ3 2 1สุดแล้วนะครับนี่คือเท่าเดิมก็การใช้งานก็ง่ายๆเท่านี้เลยครับถัดจากนั้นผมจะให้เป็นออโต้นะผมจะให้สว่างสุดเลยนะครับกดเป็นเบอร์4หรือกดปุ่มบนตรงนี้ก็ได้นี่สว่างสุดนะแล้วผมก็กดปุ่มออโต้เขาจะกระพริบรับคำสั่งนะครับออโต้นะแบบนี้รับคำสั่งแล้วผมก็ปิดไปนะครับตอนนี้เขารับคำสั่งออโต้แล้วก็รอดูว่าแสงจะเป็นยังไงเพราะว่าผมปิดไปแล้วนะครับแล้วผมจะปิดไฟนะโอเคพอปิดไฟแล้วแสงหายเขาก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่คือลักษณะการทำงานนะครับเราสามารถควบคุมด้วยรีโมทได้เลยตอนนี้ก็ได้หรือผมจะเปิดไฟนะโอเคปิดแล้วนะครับนี่คือลักษณะการดีเทคจากแสงภายนอกนะครับเขาทำงานง่ายมากซิมเพิลจริงๆถ้าเกิดว่าคุณต้องการปรับแมนนวลหรือมาปรับเป็นออโต้ทีหลังก็ควบคุมได้ด้วยรีโมทนะครับหลังเครื่องจะไม่มีปุ่มนะผมลองหาแล้วจะไม่สามารถควบคุมด้วยปุ่มหลังเครื่องได้เพราะว่าเขาไม่มีปุ่มอะไรให้กดเลยนะครับจะควบคุมได้ด้วยรีโมทอย่างเดียวเท่านั้นตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรตรงนี้เหมือนกับว่ายังไม่ได้ถูกเปิดใช้งานนะครับไม่มีรีโมทจะควบคุมไม่ได้นะครับต้องซื้อตัวใหม่แล้วเอารีโมทมาใช้ร่วมกันเข้าใจว่าต้องประมาณนั้นแล้วก็ถ้าเกิดคุณปรับเป็นออโต้เนี่ยจริงๆรีโมทไม่ได้ใช้เอาแบตออกด้วยนะครับแล้วก็วางไว้เฉยก็พอให้เขาทำงานออโต้อัตโนมัติไปเปิดเองเมื่อแสงไม่มีแล้วก็ปิดเองเมื่อตอนเช้าแสงมาอะไรประมาณนี้นะครับการใช้งานก็ซิมเพิลแบบเบสิกมากๆนะครับผมสังเกตว่าเขาจะมีการตรวจสอบ2อย่างนะครับก็คือแสงแล้วก็การชาร์จของแผงโซลาร์เซลล์นะครับถ้าเกิดว่าเราคว่ำแผงโซลาร์เซลล์ไม่ให้รับแสงนะครับสักพักหนึ่งเขาก็จะเปิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับเหมือนกับมีการตรวจสอบ2แบบนะครับก็ถือว่าเยี่ยมเลยพอผมหงายแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นมานะครับเขาก็จะดับเหมือนกับว่ามีไฟเข้ามาจากแผงแสงมาแล้วอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองดึงไฟตัดไฟนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์ไม่ให้เข้าตัวชาร์จนะโอเคถ้าเป็นโหมดออโต้เขาก็จะติดอัตโนมัติขึ้นมาแบบนี้นะครับสายไฟที่ให้มาจากแผงโซลาร์เซลล์ไปยังตัวหลอดไฟนะครับให้มายาวประมาณ1.50 เมตรนะ
ผมติดแผงโซลาร์เซลล์ไว้บนหลังคาแบบนี้นะครับคิดว่าน่าจะรับแดดได้ประมาณ5ชั่วโมงกว่าๆนะครับเพราะว่าเป็นฝั่งทิศทางตะวันตกนะแล้วก็ขันน็อตที่เป็นเคเบิลไทโลหะเอาไว้แบบนี้จากนั้นก็เดินสายลงไปด้านล่างนะครับแล้วตัวโคมไฟก็ติดเอาไว้ใต้หลังคาแบบนี้นะครับล็อกเคเบิลไทเอาไว้อย่างดีเป็นเคเบิลไทโลหะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อยู่ในสถานะชาร์จอยู่สังเกตดูการชาร์จนะครับตอนนี้เขาก็กำลังชาร์จอยู่เหลือ2ขีดนะยังไม่เต็มนะครับเข้าใจว่าวันนี้ก็อาจจะไม่เต็มด้วยแต่ว่าผมอยากจะทดสอบก็เดี๋ยวจะประเมินให้ดูว่าเขาจะได้ถึงกี่โมงนะครับตอนนี้สังเกตดูผมรัดเอาไว้แน่นเลยคิดว่าน่าจะติดไว้ตรงนี้แหละเพราะว่าสว่างไม่ได้มากเท่าไหร่60วัตต์น่าจะประหยัดพลังงานพอสมควรนะครับจากนั้นผมก็ปล่อยให้แผงโซลาร์เซลล์รับแดดไปครึ่งวันนะครับประมาณ6ชั่วโมงเกือบ7ชั่วโมงตอนนี้ก็มีการชาร์จแบบนี้นะครับสังเกตดูเหลือจุดเดียวนะเกือบจะเต็มแล้วเข้าใจว่าเหลืออีกประมาณสัก 20% นะครับวันนี้ก็คงอาจจะไม่เต็มเพราะว่าเย็นแล้วแต่ไม่เป็นไรครับจะดูว่าสามารถที่จะส่องไฟได้ถึงกี่โมงตอนนี้แดดหมดแล้วเย็นแล้วนะครับสังเกตดูไฟดวงที่เป็นสีแดงก็เริ่มกำลังจะติดนะครับหลอดไฟยาวตั้งเวลา6โมงก็ติดแล้วหลอดไฟถนนด้านล่างขวาก็ติดขึ้นมาแล้วนะครับเกือบจะมืดแล้วเดี๋ยวรอไฟดวงที่เป็นลูมิล่าติดนะครับตอนนี้สังเกตดูไฟติดแล้วสว่างมากรู้สึกว่า60วัตต์ก็จริงแต่ว่าสว่างจริงๆนะครับสว่างมากกว่ายี่ห้ออื่นด้วยนะผมรู้สึกว่าหลายๆยี่ห้อก็มากกว่า60วัตต์ด้วยแต่ว่าสว่างน้อยกว่าลูมิล่าตัวนี้นะครับผมลองเทียบกันแล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยให้สว่างไปทั้งคืนนะครับแล้วคอยดูว่าเขาจะพลังงานหมดตอนไหนซึ่งสังเกตดูตอนแรกที่ผมบอกว่าชาร์จไม่เต็มนะครับก็มาดูกันตอนนี้กลางคืนนะครับเวลาประมาณ1:00แต่จริงๆแล้วกล้องของผมเนี่ยเวลาเดินไปเร็ว1ชั่วโมงตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืนนะครับเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ก็ประมาณ1:37นะครับผมลบ1ชั่วโมงนะไฟยังสว่างอยู่สังเกตดวงไกลๆนะครับตรงกลางจอนะด้านบนตอนนี้ก็สังเกตไปเรื่อยๆนะครับผมใช้กล้องในการจับนะกล้องตัวนี้เป็นกล้องแบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะรีวิวอีกทีนึงนะครับผมสามารถย้ายไปไหนต่อไหนได้สบายๆตอนนี้ก็ประมาณ2:10นาทีนะครับกล้องตัวนี้จะวางอยู่ด้านล่างนิดนึงเพื่อส่องขึ้นด้านบนนะครับเป็นยี่ห้อลินดูผมก็ใช้ในการจับอุปกรณ์ในบ้านผมเพิ่งได้มานะครับสังเกตเวลาขวาบนก็เปลี่ยนไปอีกแล้วครับตอนนี้เป็นประมาณ2:30นะครับยังสว่างอยู่นะสังเกตดูบริเวณที่เป็นแท้งน้ำสีเทานะครับตรงนั้นคือเป็นลูมิล่าโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้เช้าแล้วรู้สึกว่าไฟยังไม่ดับนะครับตอนนี้ประมาณ6:10นาทีนะถือว่าเยี่ยมยอดนะครับเขาสามารถส่องไฟได้ทั้งคืนทั้งที่แบตเขาไม่เต็มเหลือ1ขีดนะครับถือว่าเยี่ยมนะลูมิล่าฝัดไลท์โซลาร์เซลล์ตัวนี้ถือว่าสามารถจ่ายไฟได้เต็มผมมีกล้อง2ตัวแล้วก็ยืนยันตามนี้นะครับว่าประมาณ6:12นาทีก็ยังสว่างอยู่นะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยพอแสงอาทิตย์มากขึ้นเขาจะดับเองก็เป็นสินค้าที่ผมยืนยันให้ว่าดีนะครับ60วัตต์แต่สว่างมากแล้วก็สามารถส่องไฟได้ตั้งแต่พบค่ำจนถึงเช้าอย่างที่เห็นนะครับยืนยันได้เลยสำหรับท่านใดที่ต้องการตัวนี้ก็ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วนะครับสามารถกดสั่งซื้อได้เป็นสินค้าไทยที่วางจำหน่ายในราคาไม่แพงนะครับ